ลังปีนนะคะโอ้โหนายปีนเก่งมากเลยพายุมาเล่นบ้านบอลนะคะปีนใหม่ครับค่อยๆปีนครับโอเคครับเก่งมากครับระวังตกได้นะครับ